สวัสดีครับพบกับมนุษย์ตะขาบนะครับไม่ได้ใส่นาฬิกาวันนี้คำถามที่ทุกคนถามมาเยอะมากนะฮะกำลังจะได้รับคำตอบนะอาจจะเป็นคำตอบที่ยังไม่เต็มร้อยเพราะว่าเจ้า Nova Blast 5ผมเพิ่งวิ่งไปทีเดียวนะช่วงนี้รองเท้าออกใหม่เยอะนะครับก็รีบวนกันสุดๆแล้วได้สุดความสามารถจริงๆยังไม่ถึงคิวเจ้า Nova 5แต่อยากเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนเพราะว่าอีกวัน2วันมันจะเป็น12นะแล้วก็หลายคนคงจะรอตัดสินใจเนี่ยศึก Blast นี่ด้วย Nova 4 Nova 5 Super Blast จริงๆมันไม่ควรจะมาเทียบกันนะ Super Trainer Daily Trainer ใหม่ Daily Trainer รุ่นเดิมเอามาเทียบกันนั่นแหละเพราะหลายคนอยากรู้แล้วที่อยากรู้เพราะอะไรเพราะว่า Super Blast 2สีเก่าหน่อยในราคาที่ลดแล้วมันใกล้เคียงกับ Nova Blast มากๆบางที Super Blast เคยไหลลงไปที่4กว่าซะด้วยนะคำว่า Super 1 Super Blast 2คือ Super Trainer คนก็จะดูว่าแบบฉันไป Super เลยดีไหมหรือฉันเป็นแค่ Nova ก็พอแล้วนะเข้าเรื่องกันดีกว่า Nova 5ออกมาเป็นรุ่นที่5นะครับสรุปแล้วก็ยังไม่มีรีวิวนะกับ Nova 5เพราะว่าผมเพิ่งวิ่งไปทีเดียวนะก็10กิโลก็เลยยังอาจจะรีวิวได้ไม่เต็มที่ก็เอามาเทียบกับความรู้สึกที่ลองวิ่งไปครั้งเดียวนี่แหละส่วน Nova 4นี่ไม่ต้องพูดถึงนะอันนี้วิ่งไปเป็น100 Super Blast ก็วิ่งไปเป็น100นะเป็น ASICS เนี่ยเป็นรองเท้าที่พื้นทนเป็นแรดนะน่าจะเบื่อกันก่อนที่รองเท้าจะพังนะครับ Nova 4ที่หยิบมาเทียบ1คือใส่สบายเทียบกันแล้วนะในความสบายเนี่ย upper มันสบายที่สุดก็ว่าได้นะแต่ Super Blast ก็ถือว่าโอเคนะแต่ Nova Blast 4มันนุ่มที่สุดครับละมุนเท้าที่สุดเท้าเราเวลาสัมผัสบริเวณเนี้ยมันจะแบบสบายนะสวมสบายที่สุดแล้วก็รอบข้อเท้าอะไรแฮปปี้ดีไม่มีปัญหานะครับ Nova 4เป็นรองเท้าที่เรียกว่าแหกคอก Nova Blast ฮะตั้งแต่รุ่น1ถึงรุ่น3ก็ว่าได้นะรวมถึงรุ่น5ด้วยนะครับเพราะว่าอะไร Blast 4ฟิลแรกที่สวมที่เหยียบพื้นมันจะเป็นรองเท้าที่แน่นนะผิดโนวาปกติต้องเป็นรองเท้าที่นุ่มนะครับนุ่มเด้งนุ่มเด้งที่สุดนะครับโปร่งนุ่มเด้งที่สุดแต่คนก็จะมีปัญหาเรื่องเท้าล้มอะไรบ้างจริงๆแล้วมันเกิดจากไม่ได้ล็อกคือโครงรุ่น1เนี่ยมันค่อนข้างบอบบางนะแล้วก็ล็อกมัดเท้าไม่ดีนะครับมัดเท้าไม่ดีเสร็จปุ๊บเท้าปลิ้นลิ้นปลิ้นอะไรประมาณนี้นะก็เรียกว่าอะไรดีเดี๋ยวเอามาให้ดูครบเลยดีกว่าเนาะกับ Nova Blast แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมี Nova 1 2นะมาละอึ๊บนะเมื่อกี้ผมหยิบ Nova 3มาแล้วไปวางไว้ตรงไหนแป๊บหนึ่งNova 3ไปไหนอยู่นี่เองนะโอเค Nova 4แน่นที่สุดนะครับมั่นคงที่สุดอาการเอียงเวลาวางเท้าไม่มีเลยนะฮะต้องพูดว่าไม่มีเลยนะแล้วหลายคนก็จะแบบว่าคนที่ติดความนุ่มมาจาก Nova 1 2 3ก็จะบ่นว่าเจ้านี่แน่นเกินไปจริงๆมันไม่ได้แน่นมากนะแต่ว่ามันก็แน่นแหละคือมั่นคงแล้วก็ต้องใช้แรงในการเหยียบพอสมควรสำหรับ Nova 4นะครับด้วยโฟมที่เขาปรับมาใหม่แล้วก็ปรับไอ้ลายด้านข้างเนี่ยมีผลกับชีวิตนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวควบคุมให้รองเท้ายุบมากยุบน้อยยุบง่ายนะครับก็อยู่ที่ลายด้านข้างนี้มีผลเหมือนกันนะกระแทกหน่อยเป็นรองเท้าที่ผมชอบมากที่สุดนะเพราะว่าตัวผมหนัก
เพราะฉะนั้นการกระแทกหน่อยแล้วก็ปรับมันส่งดีวิ่งได้ถึงเทมโปสบายๆนะสำหรับ Nova 4แล้วผมคิดไว้เลยว่า12นี้นะASICจัดหนักแน่นอนถ้ายังมีเหลือนะครับมีเหลืออยู่แล้วแหละแต่สีจะถูกใจไหมก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับ Nova 4นะเลข2นำหน้ามีแน่ๆทั้งแอปส้มแอปม่วงนะฮะก็เป็นรองเท้าที่ถูกใจนะเหยียบแล้วหน้าไม่จมไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นนะฮะโนวาที่ผมผิดหวังสุดกลายเป็นโนวา2เพราะว่าผมเหยียบแล้วหน้ามันจมหน้าเท้าผมลงถึงพื้นนะครับการสวมใส่ก็หน้าเรียวๆหน่อยนะฮะโนวา1จะไม่เรียวเท่าไหร่นะฮะใส่สบายโนวา2เนี่ยน่าจะเรียวนิดนึงส่วนโนวา3ก็จะเรียวนิดนึงแต่ก็ยังสบายเพราะผ้าเขายืดได้เยอะนะครับแต่4เนี่ยสบายที่สุดคือหน้ามันกว้างแล้วผ้ายืดที่สุดนะล็อกเท้าอยู่แต่ไม่รัดเท้าจนอึดอัดนะครับสบายที่สุดโนวา3เนี่ยผมยังรู้สึกว่านิ้วก้อยผมแตะบริเวณนี้นิดๆนะไม่ได้เจ็บแต่รำคาญโนวา5เขาเปลี่ยนวัสดุนิดนึงนะคือมันเป็นวัสดุที่ใกล้พลาสติกมากขึ้นอีกนิดนึงเพราะฉะนั้นมันก็จะกระชับมากขึ้นหน้าไม่ได้เรียวขึ้นเยอะแต่มันยืดไม่ได้พอยืดไม่ได้ปุ๊บรองเท้าจะออกอาการกระชับมากกว่าโนวา4ชัดเจนนะเวลาสวมใส่จากที่ใส่วิ่งไป10 โลแล้วก็ใส่เดินอีกวันหนึ่งนะครับก็รู้สึกแบบนั้นนะความนุ่มเดี๋ยวเราเทียบให้ดูนี่นะประมาณนี้4แน่นกว่าจริงๆมันเป็นยางกว่านะ3นะครับ2เนี่ยนุ่มนะมันแบบนุ่มจนผมรู้สึกว่ามันยวบไปหน่อยมันยวบแล้วมันก็เด้งน้อยๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะฮะ1เด้งจริงๆนะเจ้าเนี่ยเพราะว่าเซาะร่องลึกที่สุดยุบง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นมันก็จะเด้งออกเร็วที่สุดนะหน้าเท้า1ไม่มีปัญหาสมัยออกใหม่ๆเนี่ยคนเรียกกันว่ารวมทั้งผมเรียกว่าเป็นเกิดจะเป็น next killer เลยนะ next percent killer ทั้งที่รองเท้ามันไม่มีอะไรเลยเพราะว่าด้วยความที่มันนุ่มแล้วก็เด้งมากนะครับสำหรับเจ้า Nova Blast 1นะความทนทานไม่ต้องพูดถึงคู่นี้ก็หลายร้อยโลอยู่นะเกือบ300ถือว่าเยอะแล้วสำหรับมนุษย์ตะขาบนะอันนี้ไม่ทราบว่าไปโดนอะไรมาเหมือนกันยังงงอยู่นะไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมากับเจ้าตัวนี้แต่ก็ทนนะสำหรับโนวา2วิ่งน้อยวิ่งไปแค่100 กิโลนะไม่ถูกใจโนวา3วิ่งไปราวๆ300เกือบ200กว่าเหมือนกันนะก็โอเคกลับมาจบสำหรับโนวา4ไปนะเป็นรองเท้าที่โอเคนะถ้าไม่ติดนุ่มคนหัดเดินหัดวิ่งนะครับไม่ต้องการรองเท้าแบบซัพพอร์ตจ๋าแบบคายาโน่หรือนิมบัสนะฮะถ้ารู้สึกว่าพวกนั้นหนักไปผมว่าโนวา4เป็นตัวเลือกที่ดีคือมันมีความให้ความมั่นคงแล้วมันก็ซัพพอร์ตประคองเท้าดีเท้าตรงเนี้ยมันปีกมันสูงมากเพราะฉะนั้นเท้าจะไม่ลื่นไหลออกไปไหนนะครับมาที่โนวา5ก็ยังเหมือนเดิมก็คือแบบนี้วิ่งมีความนุ่มเด้งกำลังพอเหมาะนะฮะวิ่งยาวนิดนึงเพราะว่าเอาโซ่เขาเยอะนะครับหนาช่วงแรกๆมันอาจจะรู้สึกแน่นๆตึงๆไม่ค่อยขยับได้นิดหน่อยนะวิ่งไปสัก3-4 โล5 โลกระแทกสักนิดนึงรองเท้าก็จะเข้าที่วิ่งสนุกนะเด้งส่งไหลเป็นรองเท้าที่ไหลนะไม่กลิ้งนะเจ้าเนี่ย4เนี่ยมันรู้สึกกลิ้งเพราะว่าเป็นรองเท้าที่พื้นแน่นที่สุดนะเวลาหน้ามันเชิดเท่ากันแต่ว่าแทนที่มันจะยุบก่อนมันกลิ้งไปเลยนะครับในขณะที่รุ่น5มันจะยุบนิดนึงเพราะว่ามันมีความนุ่มกว่ายุบแล้วมันก็จะไหลไปนะมันจะไม่หักหัวลงแบบนี้ในขณะที่อันเนี้ยหักหัวลงมากกว่า4หักหัวลงมากกว่า5ไหลส่งสบายนะครับราบรื่นมากส่งแรงเต็มที่ราบรื่นดีมากๆนะสวมใส่อย่างที่บอกคือสบายนะก็ไม่รู้จะติอะไรนะการเร่งอาจจะไม่ทันใจนิดมันจะมีช่วงหน่วงเพราะว่ามันนุ่มขึ้นพอนุ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะยุบก่อนแล้วมันค่อยเด้งนะก็จะอาจจะหน่วงกว่าโนวา4เล็กน้อยคนที่แบบไปติดใจกับโนวา4ไม่เคยใส่โนวามาเลยก็จะรู้สึกว่าเจ้าโนวา5มันไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะฮะแต่สำหรับผมถือว่าตอบโจทย์เป็นรองเท้า Easy ที่วิ่งสบายนะวิ่งเร็ววันนั้น
ที่ลองเนี่ยลองไปได้ถึงแค่เพจ450ไม่ได้วิ่งเร็วมากนะครับก็ลองได้แค่นั้นลืมลองวิ่งเร็วพวกเพจ4เพจ3อะไรเงี้ยว่ามันขึ้นได้ไหมมีกระชากนิดมันก็ขึ้น3กว่าได้นะแต่มันสั้นเกินไปที่จะมาเล่านะก็เดี๋ยวขอลองอีกทีหนึ่งว่ามันอืดอาดยืดยาดเกินไปไหมส่วนซูเปอร์บลัสมันต่างยังไงน้ำหนักเบากว่าสุดท้ายแล้วอันนี้265ซูเปอร์บลัส265กรัมนะในขณะที่โนวา5สุดท้ายแล้วที่ผมบอกว่าเบาในไซส์ 10.5 พอมาเป็นไซส์ 11 หนัก 274 กรัมนะผมวัดแม่นๆอีกทีนะได้ 274 กรัมก็คือหนักกว่าซูเปอร์บลัสประมาณเกือบ 10 กรัมนั่นแหละซูเปอร์บลัสมีความซัพพอร์ตที่มากกว่าจากโฟมที่หนากว่านะฮะแต่ก็ต้องแลกมาด้วยเมื่อก่อนผมวิ่งเนี่ยผมไม่รู้สึกนะว่ารองเท้ามันเทอะทะแต่วันนั้นผมลอง3วันนะครับ3คู่แบบนี้นะรู้สึกเลยว่าโนวา5เป็นรองเท้าที่ปราดเปรียวยกเท้าง่ายที่สุดคือเท้ามันคือความบวมของมิโซะมันน้อยนะลองดูความบวมมันน้อยลงนะเนี่ยจะใหญ่โนวา4จะรู้สึกใหญ่กว่านิดหน่อยไม่ได้ถึงกับเทอะทะแต่ถ้าเทียบกันแล้วโนวา5รู้สึกปราดเปรียวที่สุดไม่ต้องพูดถึงซูเปอร์บลัสมันใหญ่มากนะก็จะรู้สึกนิดหน่อยคือเหมือนกับบางทีด้านข้างเนี่ยมันมาเฉี่ยวขาเรานิดนะในขณะที่โนวา5จะไม่รู้สึกซูเปอร์บลัสได้เปรียบตรง1 upper นะครับมันเป็นรูเลยนะแล้วก็นุ่มพอสมควรไม่ได้ยืดมากนะแต่ก็นุ่มแล้วก็ใส่สบายกว่ารุ่น1เยอะมากรุ่น1ผมใส่แล้วนิ้วสีนิดนะถ้าวิ่งยาวเกิน10 กิโลก็จะนิ้วสีแต่รุ่น2ไม่มีอาการนะครับระบายอากาศดีพอสมควรเลยถ้าเทียบกันกับโนวานะก็ต้องเข้าใจว่ารองเท้ามันแพงกว่านะครับดีกว่านิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบรู้สึกมากมายนะแล้วก็เวลายกเท้าเบารู้สึกเบากว่ากันนิดนึงนะเวลาวิ่งรู้สึกเบากว่ามันเหมือนกับว่าน้ำหนักถ่วงล่างมันน้อยกว่าลองสังเกตดูยางมันน้อยกว่าด้วยเห็นไหมยางมันเป็นชิ้นเล็กๆคือไม่ตรงไหนไม่สำคัญเขาก็ตัดออกเพื่อเซฟน้ำหนักนั่นเองนะครับสำหรับซูเปอร์บลัสการเหยียบลงไปนะโนบลัส5เวลาโทออฟผมให้ความรู้สึกเจ้าเนี่ยดีมากๆนะครับแผ่นยางอันเนี้ยมันใหญ่ที่สุดนะในบรรดาโนวาทั้งหลายลองเทียบดูเห็นไหมฮะมันกว้างแล้วก็ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่รุ่นแรกก็ใหญ่นะคือรุ่นแรกเนี่ยมันใหญ่เพราะว่าข้างๆนะแต่รุ่นอื่นมันไม่มีนะครับมันเล็กกว่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยตอบสนองการโทออฟที่ดีเวลาเหยียบลงไปจะถีบออกไม่รู้สึกถึงพื้นนะในขณะที่รุ่นนี้รุ่น2รู้สึกถึงพื้นตลอดทางเลยนะเวลาวิ่งไปเนี่ยเท้าหน้าเท้าจะถึงพื้นซูเปอร์บลัสก็ไม่มีอาการนะครับแต่จะจมกว่านิดนึงรู้สึกนิดนึงนะฮะมันจะแบบแบนๆลงไปกว่านิดนึงแต่ก็ทำให้ส่งเท้าได้แรงกว่าแล้วเร็วกว่าไม่ถึงพื้นนะเพราะว่าซูเปอร์บลัสได้เปรียบตรงที่ว่ารองเท้าเขาหนากว่ารุ่นอื่นทั้งหมดสแต็กสูงกว่ารุ่นอื่นทั้งหมดอันนี้ด้านหลัง45แล้วของผมวัดจริงได้ประมาณ47นะมันก็จะเยอะกว่าพวกรุ่นโนวาทั้งหลายนิดหนึ่งนะความว่องไวการตอบสนองความสนุกซูเปอร์บลัสก็ยังเป็นรองเท้าแห้งๆนะครับถามว่าแห้งไหมแห้งน้อยกว่ารุ่น1แต่ก็ยังแห้งกว่าโนวาบลัสคือความมีชีวิตชีวาของรองเท้าความรู้สึกเด้งมันน้อยกว่ามันคืนแรงดีนะมันคืนแรงดีกว่าโนวาบลัสแน่นอนแต่ว่ามันให้ความสนุกที่น้อยกว่าคือมันรู้สึกว่ามันยกขึ้นเป็นก้อนอย่างนี้เฉยมันไม่รู้สึกว่ายุบเด้งดึงยุบเด้งดึงนะต้องลองนึกตามนิดนึงในขณะที่โนวาเนี่ยมันจะแบบยุบดึงแล้วก็แบบมันจะแบบออกการดึงแบบนี้มากกว่านะวิ่งยาวๆโนวาบลัสก็เริ่มมีอาการส่งแรงน้อยลงเหมือนกันนะเริ่มแบนนะผมวิ่งคู่ละ8 หรือ 9 กิโลนี่แหละลองเทียบกันดูคือช่วงท้ายๆเนี่ย
ดูว่าคู่ไหนจะจมมากที่สุดกลายเป็นว่าซูเปอร์บาสรู้สึกแบนมากที่สุดนะในระยะ9กิโลนะครับคือส่งแรงคืนน้อยลงโนวา4ยังให้ความแน่นแล้วก็กระทืบออกได้ต่อเรื่อยๆนะในขณะที่โนวา5ก็จะเด้งของเขาไปเรื่อยๆนะฮะยังมีความเด้งดึงอยู่แต่ถ้าดูความเหนื่อยความเร็วนะครับใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียงเลยทีเดียวนะระหว่างโนวา5และซุปเปอร์บลัสอันนี้เราพูดกันตรงๆนะว่าใกล้เคียงค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะฮะถือว่าทำมาได้ดีนะเดี๋ยวผมลองวัดนิดนึงผมไม่แน่ใจว่าด้านหน้าเท้าเนี่ยมันหนาเท่าไหร่กันบ้างนะครับซุปเปอร์บลัสหนาอยู่ที่หนารวมอยู่ที่37นะฮะโนวาอยู่ที่35.5นะครับโนวา5อยู่ที่35.5นะครับโนวา4อยู่ที่34.5โนวา1โนวา1อยู่ที่33.5 34นะฮะโนวา3ล่ะโนวา34นะไม่ได้ต่างกันมากอย่างมีนัยยะสำคัญด้านท้ายของโนวา3สำหรับไซส์ผมนะ41โนวา5โนวา5อยู่ที่40เท่าไหร่เนี่ย44โนวา1อยู่ที่40โนวา443ครบสักทีซูเปอร์บาสล่ะซูเปอร์บาสที่ผมจำไม่ผิดรู้สึกกับ47ใช่ไหมใช่47นะก็ความคล่องแคล่วกลับมาที่ความคล่องแคล่วซูเปอร์บลัสมีน้อยกว่าโนวา5นะครับอีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้ความคล่องแคล่วต่างกันลองดูนะเห็นอะไรไหมปึ๊บส้นโนวา5มันกลมส้นโนวา4บานออกส้นซูเปอร์บาสบานมากอันเนี้ยเป็นความรู้สึกนะในความ1คือความมั่นคง2คือความคล่องตัวซูเปอร์บาสเป็นรองเท้าที่มั่นคงสุดๆผมเคยพูดไปประมาณ2ทีมั้งว่ารองเท้าขออนุญาตนะรองเท้าโง่แค่ไหนแกล้งรองเท้ายังไงรองเท้ามันก็ไม่พลิกนะลงไปตุ๊บมันอยู่แล้วมันมีความหยุ่นพอดีนะครับคือโฟมด้านล่างเนี่ยมันจะนิ่มหน่อยดึงหน่อยแต่มันดึงน้อยเพราะว่ามันมีอยู่แค่นิดเดียวนะข้างบนเนี่ยมันไม่ค่อยดึงแต่มันรับแรงปุ๊บลงไปอยู่แล้วมันก็คืนแรงขึ้นมาในขณะที่โนวา5มันไม่ได้โครงเคลงนะแต่มันวางแล้วมันไม่มีอาการดันไว้แบบนี้คือซูเปอร์บาสเนี่ยมันจะดันซ้ายขวาปุ๊บเท้าจะลงตรงๆแต่โนวาเนี่ยมันให้ความแบบเรียกว่าอะไรความสะดวกในการลงเท้ามากกว่าเท้าเราจะบิดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะก็ยังมีความมั่นคงที่สูงอยู่โนวา4ไม่ต้องพูดถึงนะครับมั่นคงเพราะว่าด้วยความแน่นด้วยเจ้านี่โนวา1จะบางคนจะรู้สึกโครงเคลงบ้างนะก็คือเนี่ยโครงพวกนี้เขาอ่อนกว่ารุ่นอื่นๆนะเขาออกแบบมาดึงน้อยไม่มีลิ้นกัสเซ็ตด้วยนะครับมันไม่มีตัวดึงข้างบริเวณนี้มันจะไม่กระชับเท้ามากเพราะฉะนั้นต้องเป็นรองเท้าที่ต้องใส่แน่นๆเพราะไม่งั้นรองเท้าดิ้นพอรองเท้าดิ้นปุ๊บแล้วเราจะรู้สึกว่าล้มไหนเยอะๆนะส่วนโนวา3เป็นรองเท้าที่ลงเท้าดีแต่มันจะยวบนิดนึงโนวา3เนี่ยจะยวบกำลังพอดีนะสนุกนุ่มสบายนะให้ความสบายถ้าเทียบกับรุ่น5แล้วรุ่น3
ยุบง่ายกว่านะครับยวบกว่าเรียกว่ายวบกว่าแต่ไม่ได้ยวบน่าเกลียดนะยวบแบบในระดับที่รับได้แล้วก็ดีส่งแรงคืนดีสนุกในวันที่โนวา3ออกช่วงที่ใช้อยู่ถือว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งได้สนุกมากๆนะแต่ถ้ามาเทียบกับ4แล้ว4จะให้ความแน่นมากกว่าแล้วก็เด้งมากกว่าคือมันต้องใช้แรงมากกว่านิดนึงในการเหยียบนะครับแล้วมันจะยุบน้อยกว่ายวบลงไปน้อยกว่าแล้วก็เด้งคืนไวกว่านะโนวา3เนี่ยจะเด้งคืนช้ากว่าคือเด้งแบบนี้ในขณะที่อันนี้จะเด้งขึ้นอย่างนี้นะเร็วกว่านิดนึงซูเปอร์บลัสสุดท้ายแล้วถ้าติดเรียกว่าอะไรติดของที่แบบดูพรีเมียมนิดนึงมันก็โอเคนะก็ถือแล้วก็ยังรู้สึกเบากว่าอย่างพอรู้สึกได้นะเบากว่าจริงๆจากขนาดที่ใหญ่โตด้วยแหละขนาดมันทำให้เรารู้สึกว่ารองเท้ามันต้องหนักแล้วพอเราถือขึ้นมามันเบามันก็เลยรู้สึกเบาขึ้นอีกนะก็ไม่ได้มีเป็นรองเท้าที่ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะถือว่าโอเคแต่ถ้าเทียบความสนุกในการวิ่งความสุขในการวิ่งผมว่าเจ้าโนวา5เนี่ยตอบโจทย์มากกว่านะครับแม้มันจะเร็วไม่เท่านะหรือเปลืองหัวใจกว่าหน่อยแต่มันมีความนุ่มแล้วก็มีความเด้งให้เรารู้สึกได้ตลอดทางด้านหน้าก็รู้สึกเด้งดีจะลงข้างหน้าก็รู้สึกหยุ่นเด้งหยุ่นเด้งแบบนี้นะในขณะที่ซูเปอร์บาสเนี่ยมันจะยุบหยุดแล้วก็ป้องออกไปเฉยๆทั้งที่มันไม่รู้สึกเด้งอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันรู้สึกมันอธิบายไม่ถูกว่าจะเรียกว่าอาการอะไรนะมันยกขึ้นทั้งเท้าแต่มันไม่เด้งมันเด้งน้อยนะครับคือเด้งกว่ารุ่นเดิมแต่ถ้าเทียบกับโนวาแล้วคือความเด้งมันกลายเป็นความเด้งที่น้อยกว่าสำหรับซูเปอร์บาสนะก็น่าจะจบนะสำหรับ3คู่นี้นะครับไม่คิดมากใส่ตกรุ่นได้นะแล้วก็ไม่ได้ติดความนุ่มจ๋านะครับชอบความมั่นคงกดไปกดง่ายนะครับจ่ายน้อยแน่นอนนะสำหรับ12นี้ก็ไปโนวา4นะชอบของใหม่เอี่ยมล่าสุดนะครับนุ่มเด้งนะไม่ย้วยแล้วก็ไม่ยวบยาบน่ารำคาญนะครับมีความคล่องแคล่วว่องไวที่ดีใส่สบายนะก็เลือกโนวา5นะชอบความพรีเมียมนิดนึงนะครับใส่แล้วดูโก้หรูเป็นพิเศษนะรู้สึกแตกต่างกับเพื่อนๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับอัปเปอร์ดูพรีเมียมกว่านะแล้วก็มันจะไม่ย่นนะเพราะว่ามันเป็นออกแนวผ้ากว่ามันไม่ได้เป็นพลาสติกนะแล้วก็เน้นความรองรับเป็นพิเศษซึ่งจริงๆแล้วโนวา5โนวา4มันก็รองรับมากแล้วนะผมถือว่าเป็นรองเท้าที่หนาเกินพอแล้วนะครับวิ่งแล้วกระแทกเท้ายังไงก็ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกตึงนะแต่ซูเปอร์บาสก็จะมีขั้นกว่ามันหนากว่าประมาณเกือบ5มิลนะก็รองรับดีกว่าจริงๆกระแทกเท้าแล้วรู้สึกถึงพื้นน้อยกว่านะแต่ถ้าพูดกันในราคาแล้วเขาก็แพงที่สุด 7,700 บาท 5,200 อันนี้ผมจำไม่ได้นะโนวา4ราคาเต็มเท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมว่าน่าจะสัก 2,000 กว่าบาท 3,000 ในขณะที่ซูเปอร์บาสโนวา5เนี่ยลดแล้วก็น่าจะอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทเท่าที่เห็นอยู่นะก็ลองเลือกกันดูนะครับแต่ไม่มีอันไหนอาจจะไม่มีอันไหนถูกใจเป๊ะๆนะฮะสุดท้ายอยากให้ไปลองดูที่ร้านนะครับการไปลองที่ร้านจะรู้สึกดีที่สุดนะว่าคู่ไหนใส่แล้วมันใช่มันคลิกกว่ากันนะก็น่าจะจบสำหรับ3 blast พี่น้องนะครับลองไปเลือกกันดูนะของใหม่พี่ใหญ่สุดหรูประหยัดตังค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ช่องมนุษย์ตะขาบแล้วก็เพจมนุษย์ตะขาบทาง Facebook ด้วยนะครับสวัสดีครับ